จริงๆจากตำแหน่งบ้านตัวนี้มองไปมันเห็นเป็นแบบแนวเขาต่อเนื่องนะแล้วก็มีอาคารแบบบ้านเรือนอาจจะเป็นไม่รู้โรงแรมรีสอร์ทหรือแบบเรียงรายขึ้นไปสูงๆเลยใช่ค่ะจริงๆเห็นด้านนี้แล้วก็จะเห็นด้านหลังบ้านด้วยนะคะที่มีวิวภูเขาคือบ้านที่วันนี้เราพามาดูเนี่ยเป็นบ้านโมเดิร์นนะหลายคนอาจจะคิดว่าอยู่ในกรุงเทพในเมืองหรือเปล่าแต่จริงๆก็บอกว่าวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศพาทุกคนมาที่สมุยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากให้เยลลี่เล่าให้ฟังก่อนว่าตำแหน่งที่เราอยู่นี้มันคือส่วนไหนของสมุยก็ส่วนตรงนี้ค่ะมันอยู่ในบริเวณที่ใกล้กับหาดเฉวงก็คือจากตรงนี้ไปเนี่ยไม่เกิน500เมตรเลยค่ะก็จะถึงตัวหาดเฉวงแล้วค่ะใช่ค่ะบริบทโดยรอบเองมันก็เป็นถนนแล้วก็มีบ้านผู้คนอะไรอยู่เรียงรายนะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ในระยะประชิดมากก็เรียกได้ว่าไม่หนาแน่นมากค่ะไม่มีระยะห่างกันพอสมควรค่ะจังหวะที่เมื่อกี้คุยอยู่ก็ฝนตกลงมาเราก็เลยต้องหลบมาคุยด้านในนะทีนี้เราคุยกันต่อจากเมื่อกี้ฮะเยลลี่เองเป็นอินทีเรียร์ดีไซเนอร์นะพี่ก็เลยอยากรู้ว่าบรีฟของเจ้าของเขาบอกไว้ว่าไงบ้างตอนที่เขาจะให้สร้างบ้านหลังนี้ครับค่ะก็จริงๆเจ้าของบ้านเนี่ยชอบสไตล์โมเดิร์นนะคะแล้วเขาอยากได้สไตล์ที่มันเท่ๆหน่อยแต่ว่าถึงแม้ว่าดีไซน์ตัวบ้านภายนอกเนี่ยมันจะไม่ใช่แบบคือบ้านนี้ไม่ได้ติดทะเลแต่ว่าการออกแบบตัวบ้านเนี่ยมันก็จะมีความเป็นเหมือนกึ่งวิลล่านิดนึงค่ะแล้วก็จะเป็นทรงกล่องที่ว่าใช้โทนสีขาวเนี่ยตัดกับฐานด้านล่างสีดำนะคะแล้วก็เมื่อกี้ที่เราเดินเข้ามาเลยอะค่ะจากหน้าบ้านเนี่ยด้วยความที่เขาอยากให้หน้าบ้านเนี่ยค่ะเป็นสวนแล้วก็สระว่ายน้ำทีเนี้ยเราก็จะมีถนนนะคะที่ขับเข้าไปในบ้านซึ่งทางเข้าหลักของบ้านจริงๆอะค่ะเราจะอ้อมไปเข้าทางด้านหลังก็คือต้องขับตามถนนไปใช่แล้วก็ไปจอดรถด้านหลังใช่เรื่องของฟอร์มเนี่ยเมื่อกี้ที่เยลลี่บอกเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบกล่องอะไรอย่างนี้นะใช่ค่ะแล้วมันเห็นมีการเหมือนปาดเฉียงๆอะไรแบบนี้ด้วยค่ะอันนี้คือเหมือนพอรูปทรงที่นำมาถูกการจัดเตียงจัดวางนะคะพอเห็นเป็นฟอร์มอาคารแบบนี้เนี่ยเขาก็มีการดีไซน์ให้เหมือนอย่างผนังที่เรานั่งตรงนี้ค่ะก็จะมีการปาดเฉียงให้อาคารตัวกรอบกล่องเนี้ยดูบางลงซึ่งในแนวคิดของดีไซน์ทั้งภายนอกแล้วเราก็จะเชื่อมต่อไปที่ดีไซน์ด้านในเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะไปเล่าต่อว่าเราดึงแนวคิดที่ให้มันล้องานออกแบบทั้งสถาปัตย์ภายนอกแล้วก็ภายในเข้าไว้ด้วยกันค่ะครับโอเคครับจากนี้เดี๋ยวจะเข้าไปดูภายในบ้านเนอะแต่เดี๋ยวเราก็จะเดินตามทางรถไปแล้วก็ไปโผล่ด้านหลังเป็นส่วนที่จอดรถแล้วก็ไปเข้าทางนั้นซึ่งถือว่าเป็นทางเข้าหลักที่ตั้งใจไว้เนอะใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็รอสภาพอากาศนิดนึงคือคลิปนี้อาจจะมีความผันผวนของแสงของอากาศเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวฝนตกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันที่สมุยนะก็เป็นเกาะมันก็อาจจะมีความแปรปรวนนิดนึงนะครับอันนี้มันก็จะเป็นที่จอดรถนะใช่ค่ะอย่างที่เยลลี่บอกเมื่อกี้ว่าตรงนี้จะเป็นทางสำหรับรถเจ้าของก็ขับเข้ามาแล้วก็วนมาจอดทีนี้ด้านนี้ก็จะมีมุมต้นไม้ที่เป็นต้นเดียวกับหน้าบ้านก็จะเป็นแบบเรียกศัพท์เป็นต้นใช่ต้นบูซับค่ะครับซึ่งจริงๆก็คือด้านข้างเองก็จะเป็นพื้นที่สวนด้วยใช่ค่ะก็สามารถจะออกมาวิ่งเล่นอะไรบริเวณสวนด้านข้างพื้นนี้ได้หมดเลยใช่ค่ะอีกอย่างที่มันน่าสนใจก็คือตัวอาคารจะเห็นว่ารูปด้านมันก็มีความล้อกันกับด้านหน้านะใช่ก็คือมันเหมือนเป็นสเปซที่แบบเห็นทั้งด้านหน้ากับด้านหลังเชื่อมต่อสเปซพื้นที่แล้วก็หน้าตาที่ล้อกันมาค่ะใช่จะเหมือนเป็นหน้าบ้านอีกจุดหนึ่งโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูกันครับได้เลยค่ะมาภายในตัวบ้านแล้วนะครับค่ะคอร์ดที่ช่วยแบบเรื่องบรรยากาศเรื่องแบบแสงสว่างได้ดีเลยนะใช่ค่ะอันนี้เป็นต้นอะไรฮะเป็นต้นจิกค่ะต้นจิก
จริงๆทั้งวันในกลางวันเราแทบจะไม่ต้องเปิดไฟเลยก็ได้ครับเพื่อรับแสงเข้ามาอันนี้ก็จะมองว่ามันเป็น welcome card สำหรับคนที่เข้าบ้านออกบ้านก็ได้นะแล้วก็ที่เยลลี่บอกแหละว่าข้างนอกอาจจะดูทึบนะแต่จากข้างในมันดูโปร่งมากใช่ค่ะทีนี้เรามาพูดถึงฟังก์ชันส่วนแรกตรงนี้ฮะก็จะเห็นว่ามันเป็นโถงบันไดนะและตรงนี้จะบอกว่าเป็นโฟเย่ก็ได้ให้เล่าถึงเรื่องของฟังก์ชันตรงนี้แล้วก็การวางผังอะไรแบบนี้ครับจริงๆก็มาจากที่ว่าเจ้าของบ้านแกอยากให้มุมนี้มันมีความเป็นไฮไลท์ของบ้านอีกจุดหนึ่งเยลลี่ก็เลยคิดว่าจะใช้โครงสร้างบันไดแบบที่ให้มันดูโปร่งที่สุดก็จะเป็นโครงสร้างบันไดแบบพับผ้าซึ่งมันจะเป็นการโชว์ลูกตั้งลูกนอนทั้งหมดเลยก็จะทำให้บันไดเนี่ยดูโปร่งขึ้นในดีไซน์ภาพรวมที่เราคุยกันไว้เนี่ยตั้งแต่แรกลูกค้าก็คือเป็นโทนสีที่จะออกเทาดำแบบเท่ๆเลยอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวด้วยแล้วก็พอเป็นโจทย์แบบนี้เนี่ยเราเลยคิดในแนวทางที่ว่าเราจะคุมโทนวัสดุค่ะด้วยเรื่องการเล่นดีไซน์ที่ว่าเราใช้ material เนี่ยพื้นกระเบื้องโทนลายหินสีเทานะคะตัดกับพวกโครงบันไดทั้งหมดเนี่ยเป็นสีดำตัวกระจกเองตรงนี้ด้วยก็ใช้ชนิดแบบฝังเลยแล้วก็ใช้กระจกแบบเปลือยที่เป็นโทนสีเทาดำไปเลยให้มันดูแบบเท่ๆเหมือนแตกต่างจากบันไดปกติที่เราจะใช้เห็นเป็นกระจกใสค่ะก็เป็นรวมอยู่ในหนึ่งในดีไซน์ที่เราคิดไว้แล้วก็อยากให้มิติของตัวบันไดเองเนี่ยมันมีงานที่เป็นไฟซ่อนเข้าไปด้วยนะคะให้เพิ่มมิติแล้วก็มีส่วนด้วยส่วนหินข้างหลังนิดนึงเพื่อให้มันมีแบบลูกเล่นในโซนบันไดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามคือเนี่ยฮะมีคุณม้าตัวใหญ่ๆยืนต้อนรับเราอยู่อันนี้ก็เป็นโคมไฟใช่จริงๆพอเข้ามาในบ้านปุ๊บเนี่ยพอมันเจอบันไดปุ๊บเราเลยคิดว่าน่าจะมีสคัลปเจอร์สักอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นโคมไฟม้าสีดำเท่ๆแบบนี้นะคะอันนี้เหมือนมันจะเป็นแบรนด์มอยก็จะเป็นแบบดัชดีไซเนอร์นะครับจริงๆเหมือนเขาจะมีเป็นคอลเลกชันที่เป็นสัตว์อะไรอย่างนี้อย่างอื่นด้วยนะใช่มีหลายอย่างเลยก็มีทั้งม้าทั้งตัวที่เป็นหมูแล้วก็กระต่ายครับค่ะก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่แบบพอเข้าในบ้านทุกคนก็จะเห็นแบบตัวนี้ก่อนเลยซึ่งจริงๆเวลาจะเลือกสเกลเตอร์แบบนี้มันมีอย่างหนึ่งที่อาจจะต้องคิดถึงก็คือเรื่องของสเกลของมันด้วยนะใช่เราก็ต้องดูว่าสเปซมันลงได้ไหมเล็กไปไหมใหญ่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพื้นที่เนี่ยก็คือเหมือนตรงแผงที่เราวางเอาไว้เนี่ยไซซิ่งมันได้พอดีแล้วก็วางเข้ากับแนวผนังที่มาตัดกับงานผนังตกแต่งด้านหลังตรงนี้นะคะที่เราทำเป็นแบบเหมือนมิติระแนงเอาไว้แล้วก็มาตัดกันค่ะแล้วอย่างตรงๆมาเนี่ยคือมันเป็นกระจกเลยนะที่สะท้อนเลยใช่จุดนี้เนี่ยก็เป็นมุมหนึ่งที่เราคิดไว้ว่าพอเป็นกระจกผืนใหญ่อะค่ะช่วยให้สเปซเวลาเดินเข้ามาเนี่ยมันดูไม่ตันกระจกตัวนี้เองก็เป็นกระจกสีเทาดำที่จะได้คุมโทนไปกับภาพรวมทั้งหมดนะคะใช่คือจริงๆถามว่าจะให้ผนังมันต่อเนื่องกันมาก็ได้แต่มันก็จะทึบกว่าเยอะเลยมันก็จะทึบกว่าเราก็เลยเบรกให้เป็นกระจกพอความรู้สึกของเวลาที่เราเจอมุมแรกที่เป็น first impression ในการที่เรามองเนี่ยมันก็จะรู้สึกมันไม่ได้ดูเป็นผนังทึบครับค่ะก็เห็นด้วยนะเพราะว่าจริงๆหลายๆครั้งมุมบันไดบางทีมันจะเป็นมุมอับๆหน่อยนะใช่ใช่ค่ะแต่นี้พอบันไดมันอยู่หน้าบ้านก็ควรจะทำให้มันว้าวให้มันดูแบบมีไฮไลท์ค่ะเดี๋ยวจากตัวนี้ก็ให้เยลลี่พาไปดูด้านในต่อนะครับค่ะได้เลยค่ะตอนนี้เยลลี่ก็พาเข้ามาด้านในนะครับตรงนี้เหมือนเป็นศูนย์กลางของบ้านเลยนะเป็นพื้นที่ตัวรับประทานอาหารซึ่งดีไซน์เป็นดับเบิลลุ่มใช่เลยค่ะครับจริงๆลูกค้าเขาก็อยากจะมีจุดหนึ่งที่เป็นศูนย์กลางของบ้านก็สูงประมาณเกือบ7 เมตรเลยซึ่งจุดนี้เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับสเปซแล้วก็เลเยอร์หลายๆส่วนในบ้านนะคะอย่างทางด้านนี้เองเนี่ยเราก็จะเห็นคอร์ดที่เมื่อกี้เราเดินจากหน้าบ้านมาตรงนี้ก็เป็นกระจกสูงเลยที่เราเนี่ยเห็นต้นไม้ที่จะทำให้ดีไซน์จากข้างนอกที่มันดูเป็นปลอดโปร่งเนี่ยเข้ามาสู่ภายในนะคะแล้วก็มุมนี้เองเนี่ยก็จะเชื่อมต่อไปเห็นด้านบนชั้น2ด้วยที่เป็นทางเดินอันนี้ก็เป็นคอริดอร์เป็นชั้น2ก็เดินยื่นหน้าทักทายอะไรมีปฏิสัมพันธ์กันได้เนาะใช่ใช่ค่ะแล้วก็มุมนี้เองเนี่ยที่เป็นมุมทานข้าวเนี่ยมันก็สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ค่ะที่เป็นมุม pantry ใช่กับอีกฝั่งนึงก็จะเป็นมุม living นะคะที่อยู่ด้านนี้ก็เหมือนกับตัวเนี้ยเป็นเซ็นเตอร์ของบ้านนะคะที่เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยมันจะเห็นทั้งแบบด้านหน้าบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้านเลยนะใช่ใช่ค่ะก็คือรับแสงได้ทั้ง2ฝั่งเลยครับก็ต้อง
พูดย้ำอีกทีนึงที่บอกว่าภายนอกมันอาจจะดูทึบนะแต่ตรงกลางบ้านเนี่ยโปร่งแล้วก็แสงเข้ามาได้เยอะเลยใช่ใช่ค่ะครับจากในมุมนี้เองเนี่ยในเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์นะคะเนื่องจากเรามีดีไซน์ภายนอกอาคารเนี่ยที่มีการปาดเฉียงของอาคารเพื่อให้อาคารดูบางลงแล้วก็เหมือนเป็นกล่องบ้านสีเทาเนี่ยที่มันจะดูเหมือนเกือบจะทึบเนี่ยที่เป็นผนังเรียบธรรมดาเนี่ยเราก็ถอดฟอร์มของเลขาคณิตที่เป็น triangle prism ค่ะช่วยให้ดีไซน์เนี่ยอย่างเช่นมุมนี้นะคะที่เห็นด้านบนทั้งหมดนี้เลยให้ผนังธรรมดาเรียบๆเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นด้วยการดึงฟอร์มออกมาแล้วเราก็ใส่ไฟซ่อนเข้าไปเพื่อให้ผนังทึบๆเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นเดี๋ยวไล่ๆไปเนี่ยจะเจอแทรกอยู่ในเอลิเมนต์แต่ละจุดที่ใส่ดีไซน์เข้าไปก็ลักษณะของการปาดเฉียงหรือว่าเหลี่ยมมุมที่มันเป็นสามเหลี่ยมอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็จะเห็นในหลายๆจุดใช่แล้วก็จะรีเลทดีไซน์กันทั้งงานสถาปัตย์แล้วก็ภายในด้วยครับค่ะทีนี้เรื่องของอินทีเรียบ้างฮะเหมือนกับว่าผนังฝั่งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นกระจกที่ต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้ป่ะใช่เมื่อกี้ตอนที่เราเล่าปุ๊บเนี่ยเรื่อง material ที่เราใช้นะคะที่จะยังคุมโทนอยู่ในโทนสีเทาดำเนี่ยก็จะต่อเนื่องผนังมาเลยให้เราเห็นเป็นกระจกเงาสีเทาซึ่งทำให้ภาพรวมของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยยิ่งดูโปร่งมากขึ้นแล้วก็บวกกับตัวที่เป็นชั้น2เรามีราวกันตกเนี่ยไหลต่อเนื่องจากตัวบันไดที่เยลลี่บอกว่าเราใช้กระจกที่สีแตกต่างไปจากบ้านอื่นก็คือเป็นโทนเทาดำเพื่อให้มาตัดกับงานผนังสีเทาครับใช่อันนี้ก็จะเพิ่มเล่นขึ้นมาให้มันดูเด่นขึ้นแล้วส่วนของแชนเดอเลียอันนี้ทางเยลลี่ก็เป็นคนเลือกใช่ไหมหรือว่าเจ้าของบ้านเลือกเองก็ช่วยกันดูแกก็ชอบรูปทรงที่ออกจะเหมือนฟรีฟอร์มสักนิดนึงเพื่อให้แบบผนังตรงส่วนนี้มันดูเหมือนมีลูกเล่นขึ้นมาหน่อยเพราะว่าด้วยความที่ว่าสเปซทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นทรงเหมือนแบบทรงเหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะเราอยากได้อะไรที่มันเป็นฟรีฟอร์มเนี่ยมาเป็นจุดเด่นของโต๊ะกึ่งกลางตรงนี้เหมือนเป็นการสปอตลงมาของมุมกินข้าวตรงนี้ด้วยครับเราขยับมาดูด้านหลังตรงนี้บ้างอันนี้ก็คือ pantry จะมีส่วนของ counter island ซึ่งฟอร์มของมันเนอะใช่ค่ะจะบอกว่ามันก็มีการปาดมีเฉียงเหลี่ยมมุมอะไรเหมือนกันใช่คือเรามองว่าสเปซของ pantry นะคะเรามีตัวตู้ที่ไว้เก็บของไว้ทั้งหมดเลยเราอาจจะมีของที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยอยู่ด้านล่างก็เลยทำเป็นแบบเหมือนผนังหินแล้วก็ซ่อนไฟเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวผนังเพิ่มเติมนะคะแล้วพอเราเห็นภาพรวมตรงพื้นที่สเปซตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตัวชุดนี้แหละค่ะที่เราทำให้เป็นเหมือนสเกลเจอร์อีกชุดหนึ่งที่จะไม่ให้มันเหมือนเป็นก้อนสี่เหลี่ยมตันๆแล้วก็ใช้รูปทรงของการปาดของ triangle เนี่ยค่ะเข้ามาใช้ให้รูปฟอร์มเนี่ยเกิดมิติมากขึ้นแต่เราก็จะลิงก์วัสดุด้วยนะคะแกปก็เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นหินสังเคราะห์ที่เวลาเราใช้งานอ่ะของโซนเนี้ยมันก็จะทนค่ากดด่างหรือว่าการทำอาหารได้อย่างเต็มที่แล้วก็ลวดลายเนี่ยคือเป็นเหมือนหินเลยครับด้วยความบางเนี่ยเราสามารถเก็บงานในรูปทรงที่เราอยากจะได้ให้มันเกิดเป็นรูปฟอร์มตามที่เราได้ดีไซน์เอาไว้ครับแต่ว่าตัวลายของมันนี้คือมันเป็นการพิมพ์ลายลงไปใช่ไหมใช่จริงๆคือต้องบอกว่าเป็นการพิมพ์ลายที่ทำให้คนที่ได้เห็นวัสดุตัวนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนหินจริงต่อเนื่องจากชุดครัวก็คือผนังด้านนี้นะใช่ก็คือผนังเนี้ยค่ะที่ตั้งใจจะดีไซน์ออกมาเนี่ยก็คือเหมือนเป็นมิติผนังนึงที่เราอยากให้ดูต่อเนื่องไปกับผนังที่เป็นโซน living ด้านนี้นะคะแต่ที่จริงแล้วตรงนี้มันจะเป็นมุมครัวซึ่งถ้าเราอยากตั้งใจให้แบบดูไม่ออกว่าเหมือนมีประตูซ่อนอยู่เดี๋ยวเยลลี่จะลองเปิดให้คุณแก๊ปดูพอเยลลี่บอกเริ่มเห็นร่องมาแล้วนี่เลยค่ะซ่อนเนียนเลยนะประมาณนี้ใช่ค่ะก็คือเป็นฟังก์ชันที่สามารถใช้งานครัวมุมนี้ต่อเนื่องกับโซน pantry นี้ได้เลยในแง่การใช้ชีวิตจริงๆแทนที่จะครัวก็ต่อเนื่องกันเลยตอนนี้เราเดินมาอีกโซนหนึ่งนะครับก็คือพื้นที่ของ living จริงๆจะบอกว่ามันก็เป็น open plan ที่มันเชื่อมต่อกันหมดเลยนะใช่ใช่ค่ะแต่ว่ามุมนี้เนี่ยมันก็จะได้วิวทางฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็นี้เป็นประตูบานเลื่อนใช่เป็นประตูที่สามารถแบบเปิดเชื่อมต่อกับสเปซภายนอกได้ใช่ค่ะครับก็คือจะมีส่วนของระเบียงแล้วก็ถ้าจะลงไปว่ายน้ำก็ลงจากตรงนี้ได้เลยจากตรงนี้ได้เลยมันก็จะเหมือนเห็นแอคทิวิตี้ของคนในบ้านด้วยโอเคทีนี้การออกแบบอินทีเรียส่วนนี้ฮะมีวิธีการดีไซน์ไงบ้างการเลือกวัสดุหน้าบ้านต่างๆโซนนี้เองเนี่ยถ้าเห็นในภาพรวมตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยคือเราตั้งใจไว้ว่าเป็นการตัดสเปซด้วยวัสดุอย่างเช่นพื้นมุมนี้ที่เห็นของโซนนี้ค่ะก็จะเชื่อมต่อ
กับตรงโซนที่เป็นทานข้าวที่จะให้ความรู้สึกอบอุ่นขึ้นเลยเลือกให้เป็นพื้นลายไม้ตัดกับวัสดุหินทางด้านนั้นไม่เหมือนเป็นการแบ่งสเปซโดยวัสดุด้วยค่ะทีเนี้ยถัดมาเนี่ยจากที่เมื่อกี้เราเล่าในเรื่องของงานผนังอ่ะจะเห็นว่ามีมุมเนี้ยที่แอนนี่ใช้ในส่วนของดีไซน์ของไตรแองเกิลเนี่ยมาปาดเฉียงของตู้แทนที่ว่าปกติอะเรามองว่าเราจะเห็นผนังข้างตู้ใช่ไหมคะเราล้อผนังมาจบด้านนี้เสร็จแล้วเราก็ปาดเฉียงในเรื่องของดีไซน์ตรงนี้ให้ผนังดูเป็นลูกเล่นมากขึ้นกับมุมตรงนี้เองเนี่ยที่ว่ามันสามารถมีทั้งมุมโชว์ของด้านข้างแล้วเราก็เป็นผนังซ่อนที่เป็นทีวีก็จะเก็บของที่เหมือนเวลาเรามีของเยอะๆในบ้านนะคะเก็บก็แบบเราเก็บของใช้ต่างๆไว้ในนี้ได้หมดเลยมันก็จะทำให้บ้านดูเรียบร้อยขึ้นไม่รกใช่จริงๆมันก็จะซ่อนอยู่ข้างในนี้แหละค่ะแล้วก็ที่จะต้องบอกพี่แก๊ปอย่างนึงคือพื้นที่ตรงเนี้ยอย่างที่ตั้งใจว่าด้วยความที่เราทำเป็นแบบคอนเซ็ปต์แบบบ้านเหมือนกล่องภายในสีเทาใช่ไหมคะเราก็ไหลจากตัวดับเบิลวอลลุ่มเนี่ยให้ตัวฝ้าตรงนี้เป็นสีเทาเลยซึ่งปกติบ้านเป็นสีขาวใช่ไหมคะใช่แต่เยลลี่ให้ทั้งผนังทั้งฝ้าในบริเวณนี้เขาลิงก์เป็นสีเดียวกันหรือคือเลยเรียกเป็นสีเทาครับจริงๆก็พอสังเกตดีก็เห็นความต่างกันนะระหว่างบ้านที่เราเข้าไปแล้วเป็นขาวกับบ้านที่เป็นเทาอ่ะใช่เพื่อให้ทั้งหมดอะค่ะของสเปซโซนนี้มันดูต่อเนื่องกันครับแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะอย่างบางบ้านใช่ไหมคะพี่แก๊ปโคมไฟที่เราใช้ในดีเทลของงานออกแบบบางทีอาจจะเป็นสีขาวอย่างที่เราใช้กันทั่วไปทีนี้เยลลี่ก็ตั้งใจเลือกให้เป็นสีดำเลยเพื่อให้ดีเทลมันดูแตกต่างนะคะแล้วก็โคมไฟที่ใช้เราเป็นสเปคคล้ายๆพวกงานโรงแรมให้มันสปอตให้มิติแสงที่แตกต่างกันออกไปครับอันนี้มันจะเป็นเหมือนคู่กันนะใช่เป็นดวงคู่เลยกรอบสี่เหลี่ยมด้วยใช่ใช่ค่ะก็ถือว่าการดีไซน์เอลิเมนต์ก็คือคิดไปจนถึงบนฝ้าเลยใช่ค่ะให้มันดูเรียบคลีนหรือว่าเป็นอย่างที่เราต้องการนี่ใช่รวมไปถึงถัดมาก็จะเป็นเรื่องของแอร์ด้วยค่ะมันเป็นทั้งส่วนของดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันต้องขอบอกว่าเวลางานดีไซน์ที่เป็นงานบ้านแบบนี้นะคะเราก็จะคิดถึงในเรื่องการใช้แอร์ในแต่ละส่วนด้วยความที่พื้นที่ทั้งหมดนี้ค่ะเป็นดับเบิลวอลลุ่มแล้วก็เชื่อมต่อหลายพื้นที่เป็นสเปซกว้างๆอย่างเงี้ยเราก็จะต้องใช้แอร์ที่ BTU เยอะขึ้นมาหน่อยการที่ว่าเราใช้แอร์แบบนี้มันทำให้ดีไซน์เราสมูทขึ้นเราสามารถแบบเก็บขึ้นไปบนฝ้าได้เลยและนอกจากนี้ก็คือเหมือนเราสามารถเดินท่อจากตรงฝ้าค่ะให้ตัวคอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์เนี่ยไปในจุดด้านหลังบ้านที่เราต้องการได้ง่ายเลยค่ะพี่แก๊ปโฟลว์ลมก็จะกระจายได้ทั่วด้วยเลยเป็นเหตุผลที่เลือกคัสเซ็ตไทยก็คือพอเป็นแอร์ฝั่งฝ้าเนี่ยงานระบบมันซ่อนอยู่ในฝ้าใช่เราสามารถเดินไปได้ใช่ใช่ค่ะแต่ถ้าสมมติเราเลือกเป็นแบบวอลไทป์อะไรแบบนี้มันก็ถ้าเดินมันก็จะเห็นท่ออะไรแบบว่าใช่มันต้องเหมือนเห็นท่อด้านข้างแล้วเราก็ต้องแบบหาจุดวางให้เขาในระยะที่ใกล้ที่สุดครับค่ะหรือจริงๆถ้าเรามองในเชิงดีไซน์เพิ่มเติมว่าบริษัทดีไซน์ไฟดีไซน์ฝ้าให้เรียบคลีนแบบนี้แล้วเนี่ยการที่เราเลือกแอร์คัสเซ็ตไทป์เนี่ยมันก็ทำให้ผนังมันดูเรียบคลีนต่อเนื่องด้วยใช่ค่ะก็เหมาะกับบ้านโมเดิร์นหรือมินิมอลใช่ค่ะมันจะแตกต่างจากอย่างบ้านหลายหลังบางทีพี่เห็นพอเลือกวอลไทป์ปุ๊บบางทีต้องไปทำแบบหน้ากากทำกล่องอะไรปิดเพื่อให้มันกลมกลืนกับงานดีไซน์ภายในหรืออาจจะซ่อนอยู่กับบิวอินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอันนั้นก็ต้องเป็นแก้ปัญหาเรื่องดีไซน์อีกสเต็ปนึงแต่ทีนี้ก็จะช่วยให้ดีไซน์เราสมูทขึ้นแต่ในแง่ของการใช้งานเนี่ยก็เหมาะกับสเปซพื้นที่กว้างๆด้วยครับทีนี้นอกจากเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็เรื่องของดีไซน์แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าการเลือกแอร์ของบ้านหลังนี้เนี่ยมันถูกคิดมาจากเรื่องของโลเคชันด้วยใช่ค่ะเพราะว่าก็อยู่ที่สมุยแล้วก็อยู่ห่างจากทะเลแค่ประมาณสัก500 เมตรเองเนาะเขาก็เลยตั้งใจที่จะเลือกแอร์ที่มันทนต่อสภาพอากาศรวมไปถึงไอเกลือทะเลด้วยใช่ค่ะอันนี้มีความสำคัญมากๆแล้วก็หลายๆคนเองที่มีบ้านพักตากอากาศหรือบ้านอยู่ต่างจังหวัดที่เราอาจจะไม่ได้ไปบ่อยๆเนี่ยก็เลยอยากจะมาแนะนำแอร์ตัวนึงที่มันเหมาะกับบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น Daikin Sky Air Inverter นะครับจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือตัวแผงระบายความร้อนของเขาหรือว่า Coil Cast เนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นแอร์ทั่วไปเนี่ยไอตัวแผงคอยร้อนเนี่ยมันก็อาจจะทำจากสังกะสีอย่างเดียวไอตัวแผงอลูมิเนียมของเขานะแต่ว่าถ้าเป็นของแบรนด์ Daikin Sky Air Inverter เนี่ยตัวแผงคอยล์ร้อนเขาเนี่ยมันจะมีสังกะสีผสมกับทองแดงแล้วมันก็สามารถจะทนต่อการกัดกร่อนของไอเกลือทะเลได้อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรามองในเรื่องของขนาดนะครับBTU เองก็จะมีตั้งแต่ 13,880 ไปจนถึง 48,000 BTU เลยดังนั้นไม่ได้เหมาะกับเฉพาะแค่บ้านพักอาศัยเท่านั้นเนอะถ้าเกิดว่าคุณทำร้านคาเฟ่ร้านอาหารโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่อยู่ติดชายทะเลหรือว่าอยู่บนภูเขาเนี่ย
ก็สามารถจะเลือกใช้รุ่นนี้ได้นะครับรับรองว่าทนทานแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับจากส่วน living ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในตัวบ้านต่อนะฮะอันนี้มันจะเป็นโถงทางเดินยาวๆโถงทางเดินเลยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องเด็กนะคะแล้วก็ห้องเก็บของแล้วก็จะมีจุดเบรกนิดนึงเป็นเหมือน memories ภายในบ้านแบบเป็นผนังที่มีกรอบรูปครับอ๋อโอ้โหมีคอร์ดด้วยนะใช่ค่ะเมื่อกี้คือจาก living เราเดินตรงมาเป็นโถงยาวๆใช่ค่ะแล้วก็จะมีทางแยกออกเป็นโถงต่อใช่จากที่เล่าตอนแรกเลยค่ะว่าจากโถงทางเดินเนี่ยจะมีการย้ายแยกสเปซตรงเนี้ยให้เหมือนเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เป็น privacy มากขึ้นค่ะทีนี้ก็จะมีห้องนอนอยู่2ห้องเป็นห้องนอนแขกทั้ง2ด้านนี้จริงๆปกติทางเดินตรงนี้เนี่ยด้วยความที่เราดีไซน์เป็นเหมือน1กล่องใช่ไหมคะมุมนี้มันอาจจะทึบไปสักนิดนึงจริงๆการดีไซน์มุมเนี้ยที่มีคอร์ดอีกจุดนึงตรงบ้านมันก็ทำให้มุมนี้ดูสว่างมากขึ้นแล้วตัวคอร์ดเองนี้เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องสเปซที่ว่าเราสามารถมองเห็นจากด้านในห้องนอนนี้นะคะหรือแม้แต่ด้านเนี้ยที่เป็นห้องเด็กถ้าเราเปิดม่านเราก็จะสามารถเห็นต้นไม้จากมุมนี้รับแสงธรรมชาติได้เหมือนกันครับถ้าเกิดเรามองจากแปลนก็คือเหมือนจะมีคอร์ดเล็กๆอยู่2ฝั่งซ้ายขวาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งคอร์ดแรกก็คือตรงที่จอดรถใช่ค่ะที่เราเห็นในหลายๆส่วนของบ้านแล้วก็ฝั่งนี้มีฝั่งนี้ด้วยใช่ค่ะโอเคครับจากตัวนี้เดี๋ยวให้พาขึ้นไปดูชั้น2ต่อครับค่ะก็ขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับพอขึ้นมาเนี่ยมุมมองเราก็จะเห็นตัวคอร์ดนี่นะแต่ก็จะเป็นตรงแบบยอดไม้แหละก็คือเรียกได้ว่าคอร์ดเนี้ยเราจะเห็นจากตรงโถงบันไดทางเดินที่เราได้เดินขึ้นมาแล้วก็จะมองเห็นจากห้องนอนอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าสเปซตรงนี้จะเป็นหลักๆชั้น2เนี่ยเราแยกเป็น2ห้องนอนนะคะมีห้องนอนหลักแล้วก็ห้องนอนลูกสาวก็คือหน้าบ้านหลังบ้านแค่นั้นเลยใช่แต่ว่าเชื่อมด้วยโถงคอริดอร์ใช่จุดคอร์ดเนี้ยก็จะสามารถเทควิวได้หลายๆจุดซึ่งถ้าพี่แก๊ปมองไปฝั่งนี้ค่ะก็จะเห็นสเปซที่เราบอกว่าเป็นโถงชั้น2ที่มีมองเห็นด้านล่างดับเบิลวอลลุ่มใช่ค่ะครับแล้วตรงนี้มีห้องไรซ่อนอยู่ไหมมีอีกค่ะผนังเนี้ยก็จะมีมุมนี้ที่เป็นห้องพระอยู่นะคะทำเป็นดีไซน์เหมือนเนียนๆประตูซ่อนที่ไม่ให้เรารู้สึกว่ามีห้องอยู่มุมนึงใช่ค่ะทีนี้ในเรื่องของวัสดุเองในมุมเนี้ยจากที่ว่าตอนแรกเราเห็นว่าเดินขึ้นบันไดมาเป็นพื้นสีดำใช่ไหมคะพื้นสีดำก็พอลายหินเนี้ยเราก็ต่อเนื่องมาจนถึงสเปซของชั้นนี้เลยเรายังคงคุมโทนในแบบที่เป็นสีเทาดำอยู่ก่อนที่ว่าเราปรับไปในห้องเนี่ยก็จะปรับอารมณ์ไปเป็นอีกแมททีเรียลหนึ่งค่ะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องแรกก็คือเป็นห้อง Master Bedroom ก่อนนะฝั่งด้านหน้าบ้านค่ะครับตอนนี้เรามาอยู่ใน Master Bedroom แล้วนะครับจะเห็นว่านอกจากมีส่วนพักผ่อนแล้วนี้มันมีดีไซน์เป็นเหมือนส่วนนั่งเล่นอะไรอย่างนี้ด้วยนะใช่แล้วก็กว้างขวางเลยเหมือนที่ตอนแรกในเลเยอร์เราตั้งใจให้มี2ห้องนอนตามการใช้งานที่ลูกค้าอยากได้สเปซห้องนี้เนี่ยก็เลยจะได้พื้นที่ค่อนข้างกว้างมีทั้งมุมนั่งเล่นแล้วก็มีโซนของที่นอนนะคะโดยภาพรวมเนี่ยตรงพื้นที่นี้ก็จะเชื่อมต่อกับตรงนี้คือเป็นผนังที่เดินแล้วก็หักเข้าไปในผนังนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงซึ่งเข้าไปก็จะเป็น walk-in closet นะใช่ค่ะก็จะเป็น walk-in closet เลยโดยภาพรวมภายในห้องนี้ค่ะเราก็ยังคงคีปโทนแบบให้มันเป็นเทาดำใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom เนี่ยนอกจากจะมีส่วนของผนังที่มันแบบเป็นมุมแหลมๆเข้าไปแล้วก็จะมีสกายไลท์3เหลี่ยมด้วยใช่คือพอมันมีตำแหน่งที่เป็นผนังอาจจะเป็นผนังทึบที่เป็นมุมเหลี่ยมอาจจะไม่เหมือนเป็นบ้านทั่วไปใช่ไหมคะมุมนั้นที่เป็นบัททับเนี่ยก็เลยมีสกายไลท์ด้านบนเพื่อให้แสงลงมาตามคอนเซ็ปต์ตัวที่เราออกแบบอาคารทั้งภายในทั้งภายนอกที่ต่อเนื่องกันมาค่ะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีระเบียงนะครับที่ออกไปแล้วก็มองลงไปก็จะเห็นส่วนด้านหน้าเห็นสระว่ายน้ำโอเคเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะไปดูอีก1ห้องนอนที่อยู่ฝั่งหลังบ้านนะครับค่ะ
ห้องนี้วิวสวยมากเลยฮะอันนี้เป็นวิวด้านหลังบ้านนะค่ะมันก็เห็นเป็นแบบแนวเขาแบบนี้เลยก็จากจุดนี้ค่ะด้วยความที่โลเคชันที่นี่ด้วยว่ามีวิวภูเขาด้านหลังนี้ก็เลยทำให้สเปซตรงนี้เนี่ยเรามีระเบียงออกไปข้างนอกเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยแหละค่ะสามารถเทควิวจากมุมห้องเนี้ยได้สบายเลยแหละค่ะครับแต่นอกจากเห็นวิวตรงนี้แล้วเนี่ยพอเรากลับมาดูด้านในก็จะเห็นคอร์ดในบ้านเหมือนเดิมอันนี้ก็เป็นคอร์ดตรงที่จอดรถตรงอะไรที่เราเห็นมาตลอดเลยนะใช่ตรงบันไดมันเลยเป็นจุดหนึ่งที่เหมือนเป็นการเชื่อมต่อกับสเปซที่เป็นคอร์ดเป็นต้นไม้การรับแสงจากภายนอกได้ทั้งหมดนะคะครับในส่วนของฟังก์ชันของขนาดเนี่ยพี่รู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกับห้องเมื่อกี้นะอาจจะเล็กกว่านิดนึงแต่ว่าสามารถวางฟังก์ชันต่างๆได้ครบถามว่าจะมีมุมนั่งเล่นอะไรก็ยังได้ค่ะพอเป็น2ห้องนอนหลักเนี่ยเราก็จะมีแบ่งมาเป็นตัวห้องนอนหลักนี้แล้วก็ตามด้วย walk-in closet นะคะแล้วก็มีห้องน้ำข้างในพอเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยมันก็จะมีสกายไลท์เป็น3เหลี่ยมอย่างห้องนี้เองเนี่ยก็ยังคงเป็นใช้แอร์ไดกินสกายแอร์อินเวอร์เตอร์นะจริงๆเมื่อกี้มาสเตอร์เบดรูมก็ใช้เหมือนกันใช่ใช่ซึ่งพี่ลืมบอกว่าจริงๆรุ่นนี้ถ้าเป็น Cassette Type อ่ะเขาจะมีตัวหน้ากากนอกจากสีขาวแล้วมีสีดำด้วยอย่างในบ้านหลังนี้ตั้งแต่ที่เราดูมาก็มีการตกแต่งที่เน้นขาวเทาดำใช่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนให้มันเป็นสีดำพี่ว่าก็โอเคอยู่นะก็น่าจะดูฟิตอยู่เพราะก็เห็นมีเฟอร์นิเจอร์โคมไฟหลายอย่างของเราที่ใช้สีดำเหมือนกันใช่ใช่ค่ะแล้วสีดำพี่ว่าก็เข้ากับหลายสไตล์จะโมเดิร์นก็ได้หรือจะเป็นแบบลอฟต์อินดัสเทรียลก็ได้นะค่ะซึ่งหลายๆคนเองบางทีพอไปซื้อแอร์อยากได้สีดำเนี่ยบางแบรนด์อาจจะไม่มีต้องไปพ่นไปอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อย่างนี้เคยมีทำให้แบบเคยเห็นมีเยอะเลยค่ะใช่ค่ะถ้าไม่งั้นก็ต้องเหมือนแบบไปพ่นสีเองอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกที่ถ้าเป็น Cassette Type ของ Daikin Sky Inverter เนี่ยจะมีสีดำให้เลือกอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งก็คือในห้องนอนเราลืมพูดไปก็คือเรื่องของความเงียบคือเวลาแอร์เขาทำงานอยู่เนี่ยระดับเดซิเบลมันประมาณสัก28เองมันซึ่งมันเหมือนแบบคนกระซิบกันเลยก็พักผ่อนได้เต็มที่ไม่มีเสียงมากวนอะไรอย่างงี้สุดท้ายอย่างหนึ่งที่อยากพูดก็คือเรื่องของตัวระบบ Inverter ซึ่งมันก็จะเป็นการควบคุมคอมเพรสเซอร์ไว้แล้วก็พอเป็นอินเวอร์เตอร์แบบนี้เนี่ยประหยัดไฟประหยัดพลังงานมากกว่าถึงประมาณ 30-40% เลยครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจตัว Daikin Sky Air Inverter นะครับอย่างที่บอกไปถ้าเป็นบ้านต่างจังหวัดบ้านพักตากอากาศเดี๋ยวจริงในเมืองพี่ว่าก็ได้เพราะว่าอย่างน้อยให้ถือว่าแบบเราได้แอร์ที่มันมีความแข็งแรงทนทานคุ้มค่าใช้ไปได้ยาวๆเลยก็ลองติดต่อไปได้ตามคอนแทคที่เดี๋ยวจะขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วก็ใน description ใต้คลิปนะครับพอได้ดูบ้านทั้งหมดแล้วเนี่ยอยากจะถามเยลลี่ว่าในแง่ของการที่เป็น Interior Designer นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องออกแบบบ้านที่เป็นบ้านพักตากอากาศแล้วก็ถ้าเกิดเขาดันชอบ feeling ของการตกแต่งที่เป็นโทนสีแบบเข้มๆหน่อยนะสีดำสีเทาเข้มอะไรแบบนี้เนี่ยมันมีเรื่องไหนที่เขาควรจะต้องแบบคิดถึงหรือว่าคอนเซิร์นบ้างฮะจริงๆความชอบของเจ้าของบ้านตอนแรกเขาก็บอกแล้วเขาแบบอยากได้สไตล์เท่ๆหน่อยเป็นโทนเทาดำทีนี้เนี่ยด้วยการอยู่อาศัยกันแบบเป็นครอบครัวอาจจะมีแฟนด้วยมีลูกอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็เลยไปลงตัวที่สีเทาสว่างๆแต่ถามแล้วว่ามันเรื่องการดีไซน์มันมีถูกผิดไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นว่ามีถูกผิดแต่ส่วนใหญ่ในงานออกแบบของเราเนี่ยเราก็จะออกแบบให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของบ้านแล้วก็เหมาะกับคาแรคเตอร์หรือความต้องการโทนสีเทาอาจจะตอบโจทย์หน่อยก็จะไม่ดูมืดจนเกินไปแล้วเราก็แทรกโทนสีดำเข้ามาตัดให้มันดูเด้งขึ้นให้มันดูดีไซน์เนี่ยล้อไปด้วยกันได้ตามที่แบบว่าบรีฟกันคุยกันตั้งแต่แรกแต่โดยภาพรวมทั้งหมดที่ออกแบบในวัสดุอะค่ะเราก็มีใช้ทั้งไม้ทั้งกระเบื้องกระจกอะไรเงี้ยค่ะคุมโทนให้เอลิเมนต์ในงานดีไซน์นอกจากในสเปซเนี่ยเราแอดฟังก์ชันในเรื่องของต่างๆเข้าไปเนี่ยกับวัสดุให้มันล้อไปด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าวัสดุที่เลือกมาจริงๆเราก็เน้นในเรื่องของความสวยงามความทนทานดูแลรักษาง่ายแล้วก็เหมาะสมกับที่จะมาเลือกใส่ในดีไซน์แต่ละจุดค่ะ